มาครับผมโอ้น้ำเลือกวะน้ำไหลอยู่มือนี่ยามปูครับผมบ่ได้เฮ็ดตอนใส่แต่ว่าน้ำไหลยังวะต่อจักสิได้บ่ได้มือนี้ครับยังมาเศร้า โอ้ว่าจะไปต้มกินเศร้าสั่นตัดว่าทั้งผีเหยียบตอนี่เย็บแห้งเลยวะสักสิมานประมาณครับผมเหมือนกำมานมาครับพันอิดฮะที่ไหนวะโอ้ยตัวหนึ่งตัวน้อยเปรี้ยวแวงๆยืนวะปล่อยซะหน่อยคนโอ้ยปูนั่นงูเข้าไปดองเลยครับดองตำหุ้งครับปูนประมาณเนี่ยบ่โอ้ยอิดงากอยู่บ่มันมาครับมือนี่รุดไปเลยกินอยู่3ด่างใส่3ไป3จาก3เซนบ่3ด่างนี่ตะปูน้อยอันนี้เอาไปดองบ่ดองให้ตะบงบรรยากาศร่มแห้งครับผมมือนี่ของเก่านะครับมาหากินร่มแห้งครับมันมาจากตัวด้วยว่าได้ต้มแต่ว่าได้3 แต้ม 4 แต้มเลยครับต้มสดต้นห่อนต้มยำนะแซ่บพอดีดึดแต่ว่าน้ำไหลดีอยู่นั่นเลยขึ้นเป็นของข้างหน้านะของยาวโอ้ประมาณครับผมมือนี่นึกมาหากินตะเสาคนว่าจะว่าใส่นกกับน้ำแห้งนี่จากแล้วใส่เฮียนมาเลี้ยงครับลงน้ำน้ำมันบ่มาท่านได้ออกบ่มากออกยังมาแรงบ่ห้วยกลับไปก็5-6 โมงบ่ดอกมื้อบ่าย2 บ่าย 3เรียกมามื้อว่าใส่ประมาณครับเงินล่ะไปรุ่นด่างนาแล้วกันครับผมหากินข้าวกินน้ำระยำน้ำไหลดีทั้งมือโอ้ลมแห้งครับน้ำพ่อเจาะเลยลมแห้งครับครับผมบรรยากาศนี่ไปดองว่างไม่ได้กินแล้วก็ได้สดอยู่หรอกว่า3 ตัวก็ได้3-4 ตัวนะครับผมไม่จุงเลยกับปลาหน่อยโอ้เลยปลาหน่อยไว้ใส่เห็นแรกลายลาครับลายอย่างเดียวยังลาเมื่อเพื่อจะกินได้แน่นอนโอ้ลมแรงยังไงนะครับว่าจะง่อยเหรอย่างคักเลยตัดกล่องดำวิวอยู่ฮะ
มองเก๊กก็ใส่ไว้บ่ก็น้ำไหลดีเนาะดุ่มกันไปยาวๆเลยครับผมได้บ่ได้มือเลยมานบ่มานดูกันก็น้ำไหลดีครับไหลต้องใสดีใหม่ก็หาไว้แล้วล่ะลองทำมองก็ได้ตกมองเก๊กช่วงนี้มันแข็งโพดคือหรอกเขาหู้บ่หรอวะปอมบ่จมบ่หยังเลยมายังบ่เลี้ยงวะเหรอมื้อนี้มาแต่เช้าครับมาแต่7:02ลมก็แห้งบัดลมพัดกองผมพันของย้อนว่าคือเธอคนแข็งความที่มองเก๊กขึ้นเลยคือเราบ่ได้จักเด็ดเลยบ่ได้จักสดเลยคืออย่างนี้นะฮะเอาแล้วบ่แม่นเราจะเมียนเราว่าส่งหนักอย่างเสียนหม่องแต่ว่ามาใส่ปูงามเก่าแล้วครับเคยได้ปัดนี่วิวอยู่ว่าตึกว่าตักเลยว่าพันนิดต้องใส่ปูนขึ้นโคกว่าอากาศเย็นอากาศเย็นก็ได้ครับเยอะอีก2จักร2ด่านมันจะมุดหลุดเลยครับผมอยากตัวนึงก็พอละตัวนึงก็ได้แจ่มแล้วเคยมากินได้ก็ขวบรถเป็นวะหลุดยาวๆเลยครับผมนี่การตัดคอได้ก็ได้ว่าได้ก็แล้วไปเลยโอ้ยเหยียบมันนอเลยมาเก็บดีใช่ปะปูกันนิดมารุ่นนี้อยากดังครับผมฮะเดี๋ยวป่ายังเราบอกไปใส่เห็นตะเก็ดที่ปลายังวะปลากล้วยปะมีเขียวมันปลาเก็ดที่สู้มันเหมือนเต่ากล้วยโอ้ประเด็นหน่อยก็มีบาทเนาะใส่เห็นไงครับพี่คะโมดิสมอเทียนได้บ่มอเทศมอเทศเด้มันนิ่นบ่คล้ายๆเป็นสวยมันนิ่นน้อย เปิดไงครับนี่ป่ามึงแม่นบ่อันนี้ก็หางแดงนี่แหละข้างแดง
นั่นเนาะปลาหมอเทศตีข้างเดียงอ๋อนี่ครับผ่านป่าของเทีย บ่ใหญ่ ไปรอเห็นใส่ไว้จากสองหลังที่ต้องติดแล้วเงินเศร้ากันหลุดเลยแล้ว เห็น ว่าเห็นลอง คักๆนี่บ่ ฮะ คัก เห็นคักๆไม่ตีนเห็นคักๆเลยมันจะเห็นบ่แม่นจังได๋ของได้ลวกกินอยู่เด่นลวกกินเที่ยนึงแล้วเนาะเห็น ๆห้อยไม้ก็บ่แม่นห้อยแมวก็บ่แม่น บ่แม่นห้อยเห็นนะนี่หานิ้วจัง ห้อยเหนียวๆ อันดาน้ำมัน มองกับของตอนกี้มีฮอดกุ้งอยู่ด้วยเนาะกุ้งไง ตะกี้นี่มัน น้ำขึ้นย่างนี่ปลานี่ปล่อยอันเสิเป็นหยัง ตายเด้ นั่นบ่ปลาอีหยังบ่ บ่รู้คือกัน เอาไปล่อเห็นบ่มีเลยครับผมมือนี่ลมกาวเลย บ่ได้ดอกเป็นลักษณะเป็นปลอมอยู่ตัวบ่จักไปก็บ่ ประเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย ยิง ต้อง3เส้นหาบ่เนี่ย ขึ้น หาเส้นบ่ ขึ้น โอ้หมานเลยครับผมมือนี่ ม่องห้าง ไปลุ้นกันไปยาวๆเลยครับมีการตัดตวงตัดบ่เด็ดเลยคิดยังวันนี้หรอบ่ว่าจะว่าซ้ำดึงว่าขึ้นปานนี่คิดอีกแล้วป่า ทำเป็นง่อยมานำ ปลาหน่อยมันยังไปพบ แม่มตัดเสือ ปลาหน่อยบ่ได้ เป็นละใหม่ คือทำไมเก่าอันนี้พกตะวันนี่นะพกได้หน่อย ว่างตอนว่างเนี่ยออกมาทำอยู่ เราใส่ ว่างอยู่ หมดแล้วเอาดูเอาไม่ยังตอดเลยดิ ตอนไงเด้พี่ปูเพียว่างไว้ทั้งนน เดี๋ยวเขาไปเอาหลุนตรงนี้ก่อน มันมีแล้วถ้ามีก็จะมีแต่ปลา เฮ้ยวันนี้นี่อาจจะเป็นไปได้หมดทุกอย่างเลยอืมลมแห้งครับโอ้ ลมมันแห้งน้ำ มายังไม่เต่าเกี่ยวหน้าเราตอนนี้เกี่ยวมายังได้อยู่นะอืมโอ้ก็เสาเที่ยงเน้นกองเฟียงก็เห็นเห็นขาวขาวว่าสิมาใส่นกกับใส่ปูฉันมือกวางไว้เลยจ้ะก่อนครับตะกอกับบอกนี่ตัวมันกินดีไหมป้าหญ้ามึงนี่ตัวน้ำปลาหญ้านี่ตัวตะกอช่วงขึ้นกินก้อหญ้าไว้ลมแห้ง
กล่องไปสุดละประมาณครับผมแต่ว่าก็ได้ซีแต้มอยู่ได้ตุ่มอยู่ครับร่มเย็นดีแท้คลิปนี้ก็ไว้สำหรับแล้วครับผมคลิปเงี้ยวๆว่าได้โตครับไม่ได้ปลาหน่อยไม่แต่ล่อเฮียนครับผมครับบ้านเฮียนผมก็สิบเดียวมองครับผมนี่ไว้สำหรับแล้วครับผมครับสวัสดีครับ